เจนี่นานาน้ำตาไหลภาคพังพูความในใจในวันที่เพื่อนได้เจอรักแท้ถึงแม้ว่าเจนี่เทียนโพสุวรรณจะต้องผ่านอุปสรรคความรักมากมายแต่ในทุกๆครั้งที่ปัญหาและอุปสรรคเข้ามาเจนี่ก็จะมีนานาไรบีนาเพื่อนรักและเพื่อนแท้ของเจนี่ที่ยืนอยู่เคียงข้างและเป็นกำลังใจให้กันเสมอและในวันนี้เองก็เป็นวันสำคัญเจนี่ได้เข้าพิธีแต่งงานกับมิกกี้นนท์โดยมีเพื่อนพ้องพี่น้องทั้งในวงการและนอกวงการบันเทิงมาร่วมเป็นสักขีพยานในครั้งนี้รวมไปถึงนานาที่แน่นอนว่าได้รับตำแหน่งเพื่อนเจ้าสาวพ่วงด้วยและนานายังได้พาน้องบีน่าและน้องบุคลินมาเป็นฟลาวเวอร์บอยและฟลาวเวอร์เกิลเดินนำเจ้าสาวเข้าสู่พิธีอีกด้วยทั้งนี้ในคืนแต่งงานของเจนี่นานาก็ได้ขึ้นเวทีกล่าวกับเจนี่และมิกกี้เพื่อแสดงความยินดีและฝากฝังเพื่อนโดยมีบางช่วงบางตอนที่พูดแล้วทำต่อมน้ำตาแตกกันทั้งคู่ก็คืออยากให้มิกกี้รักเพื่อนนานามากๆเหมือนกับนานาหยุดพูดเพราะจะร้องไห้ก็นานารู้ว่าเจนี่รักมิกกี้มากดังนั้นรักเพื่อนนานาด้วยฝากเพื่อนนานาด้วยปรบมือให้เพื่อนเจ้าสาวที่เข้มแข็งที่สุดของนานาด้วยค่ะ